เรื่องความชอบหรือเรื่องความรักมันไม่ได้มีอะไรผิดถ้ามันไม่ได้ทำร้ายใครลองเชื่อใจตัวเองดูแล้วก็ลองพูดออกมาเขาก็จะแบบเป็นการแสดงความยินดีอ่ะเราก็ไม่รู้ว่าเป็นโมเมนต์นี้ที่เกิดขึ้นกับเราแล้วจริงๆในอายุเท่านี้ในการที่จะแบบมีคู่ครองเรื่องคู่ครองแล้วถ้าเทียบเรื่องคุณค่าของชีวิตในด้านอื่นๆทั้งสองคนให้คุณค่ากับเรื่องอะไรอีกบ้างคะตอนนี้คุณอยู่กับแอนและแพรวทอล์กทีวีพื้นที่ชีวิตของแขกรับเชิญคนพิเศษตัวจริงจากทุกวงการที่จะชวนทุกคนมาเจาะลึกประสบการณ์และความคิดผ่านจุดเปลี่ยนของชีวิตให้เติบโตไปพร้อมๆกันในแบบ empowering conversation ค่ะวันนี้นะคะแอนอยู่กับคู่รักที่ฮอตแล้วก็หวานมากที่สุดในตอนนี้นะคะขอต้อนรับน้องมิวสุภสิทธิ์และตุลภากรค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณที่มาให้นะคะยินดีมากเลยครับเป็นไงบ้างคะหลังจากประกาศคุกเข่าขอแต่งงานชีวิตทั้งคู่เปลี่ยนไหมคะคือเวลาพี่อันเรียกว่าคู่รักมันเป็นไงคะเราต้องเรียกว่าอะไรอ่ะพูดว่าอะไรดีลองหาให้พี่หน่อยถ้าไม่เรียกคู่รักเรียกว่าอะไรดีเวลากันนี่แหละครับแต่ปกติเวลาเรียกแล้วจะเขินจริงเรียกเป็นเทอมใช่ป่ะคู่รักคู่รักก็น่ารักดีนะเป็นไงคะชีวิตเปลี่ยนไหมหลังจากประกาศไปแบบพลิกเลยไหมก็รู้สึกว่าส่วนใหญ่คำถามที่หลายๆคนจะเวลาเจอแล้วจะถามครับเนี่ยแต่งกันเมื่อไหร่ขอไปแล้วมีแผนยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยคนก็อยากรู้ผมว่ามันเป็นความรู้สึกเหมือนแบบเป็นความรู้สึกแปลกประมาณหนึ่งครับเพราะว่าแบบเวลาเจอญาติหรือว่าเจอแบบคนที่รู้จักอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบเป็นการแสดงความยินดีอ่ะเราก็ไม่รู้ว่าเป็นโมเมนต์นี้ที่เกิดขึ้นกับเราแล้วจริงๆในอายุเท่านี้ในการที่จะแบบมีคู่ครองเรื่องคู่ครองคู่รักแล้วก็แบบทุกคนก็ต่างมาแบบว่าดีใจด้วยนะแบบแบบแล้วแบบยินดีกับความรักเรามากดูแบบแอบดูมาตลอดแต่ไม่กล้าถามหรืออะไรเงี้ยครับผมแต่พอเหมือนขอแล้วมันก็เป็นแบบเหมือนโมเมนต์ที่คอนเฟิร์มว่าเราก็คงแบบเป็นคนนี้แหละใจฟูเนาะมันก็ใจฟูพี่แล้วก็มันเป็นเรื่องที่เราเอาจริงไม่ได้เคยได้พูดเปิดใจกับใครหลายๆคนที่ผ่านมาในชีวิตอะไรเงี้ยครับผมเรื่องความรักเนาะมันก็เหมือนเปิดโลกเราไปเลยใช่ใช่ครับใช่ไหมคะแล้วงานแต่งเป็นไงคะแพลนไปถึงไหนแล้วเล่าให้ฟังหน่อยมันยากไหมหรือยังไงหรือมันเหนื่อยไหมเหมือนจัดละครไหมผมว่าตอนนี้มันน่าจะประมาณแค่แบบ 2% ทำไม่ขยับเลยเพราะอะไรยังไม่ได้มีโปรเกรสอะไรต่อเลยครับพี่ทำไมอ่ะเพราะอะไรอ่ะเหมือนช่วงที่ผ่านมาครับตั้งแต่พอคือพอผมขอเรียบร้อยปุ๊บก็มีภารกิจต้องไปบวชมาก่อนบวชก่อนไปบวชเสร็จปุ๊บแล้วก็มีธุรกิจที่เพิ่งเปิดไปมีร้านกาแฟแล้วก็คลินิกครับก็เลยเหมือนแบบยังไม่ได้มีเวลาไปโฟกัสเรื่องงานแต่งเท่าไหร่เลยก็คือปั่นงานก่อนเลยทำงานก่อนก็เลยกลายเป็นว่าแพลนในเกี่ยวกับการแต่งงานก็เลยยังไม่ได้ขยับมากมีคือเบื้องต้นคือคุยเรื่องสถานที่อะไรเงี้ยครับมีติดต่อกันบ้างแล้วแต่ว่ายังแบบหน้าตาเป็นยังไงหรือว่ากี่งานเล็กงานใหญ่อะไรเงี้ยยังไม่ได้ลงรายละเอียดกันแล้วเป็นไงคะหลังจากที่ประกาศแต่งงานไปในขณะที่ทั้งคู่ถือว่าเป็นคนสาธารณะที่ดังมากอย่างเงี้ยมันมีฟีดแบ็กอะไรกลับมาหาเราบ้างไหมเอาจริงบางคนยังไม่เชื่อเลยหรอว่าเราจะประกาศขอแต่งงานกันจริงๆไม่ถึงประกาศกันไปแล้วครับก็คิดว่าเป็นการตลาดแต่คนจำนวนเยอะมากก็เซอร์ไพรส์นะผมรู้สึกว่ามันเป็น movement ที่ใหญ่อะเพราะว่าอย่างพี่มิวคือตัวตุลก็เคยอยู่ในวงการช่วงหนึ่งแล้วก็อาจจะแบบเบาๆผ่อนๆไปครับแต่ว่าพี่มิวก็คือเป็นพระเอกและนี่คือผมว่าเป็นคนแรกของประเทศไทยเป็นก้อนหนึ่งที่ค่อนข้างกลัวเหมือนกันครับเพราะว่าเหมือนยังมีผลงานที่รับบทพระเอกไว้แล้วก็เล่นกับผู้หญิงอะไรครับแล้วพอถ้าเราเหมือนขอเขาแต่งงานไปมันเป็นข่าวขึ้นมามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าต้องบอกว่าขอบคุณมากๆเลยที่สังคมปัจจุบันแบบเปิดมากๆก็คือมีการแยกเรื่องส่วนตัวและความสัมพันธ์ส่วนตัวกับตัวละครออกได้คือในระหว่างที่แบบอย่างละครล่าสุดที่ผมไปออนแอร์ครับก็ทำข่าวเรื่องแต่งงานนู่นนี่นั่นแต่ละครก็ออนเล่นกับคู่กับผู้หญิงไปด้วยได้อะไรแล้วมันเป็นยังไงคะฟีดแบ็กคนระหว่างคนดูทางบ้านก็ปกติเลยไม่มีปัญหาอะไรเลยทุกคนก็แบบสามารถอินกับตัวละครได้แล้วก็อินกับชีวิตของเราได้ด้วยเลยค่ะก็เขาก็เปิดใจกันมากขึ้นว่าเขาน่ารักมากๆครับเหมือนช่วงที่ละครต่างๆ PR ออกมาอะไรเงี้ยเขาก็มีบทสัมภาษณ์ถึงแฟนคู่รักซึ่งในเขาก็รู้กันว่าเป็นตุลเป็นผู้ชายอะไรเงี้ยแต่ทุกคนก็คือนิวทรัลรู้สึกว่าแบบนี่คือก็คู่รักเป็นเรื่องปกติแล้วความตลกของไอ้ละครเรื่องนี้ที่ถูกปล่อยมาคือผมดันเป็นตัวละครชื่อตุลเอาจริงดีเหรอ
เขาก็เลยมาเมนชั่นว่าเอ้ยเนี่ยแฟนจริงๆก็ชื่อตุลนะอะไรเงี้ยแต่ว่าก็เป็นตัวละครที่คู่กับผู้หญิงก็คือเล่นคู่กับพี่ปุ๊กลุ๊กฝนทิพย์อะไรเงี้ยก็ตลกดีแล้วอะไรในตัวของตุลที่ทำให้มิวรู้สึกว่ามันถึงจุดกล้าหาญของเราที่เรากล้าที่จะตัดสินใจขอเขาอะไรในตัวเขาที่มันดึงดูดจนเราตัดสินใจแบบนี้ได้อะคะดึงดูดจนตัดสินใจเลยมันคืออะไรคะมันคือผมรู้สึกว่าเราก็ค่อนข้างมีอายุประมาณหนึ่งแล้วครับแล้วก็รู้สึกว่าสังคมณปัจจุบันน่ะเขาสามารถแยกความเป็นนักแสดงของเราแยกพาร์ทบันเทิงของเรากับพาร์ทชีวิตจริงได้มากๆแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนแค่มานั่งนึกย้อนตัวเองว่าถ้าวันหนึ่งเราบอกว่าไม่มีแฟนเลยครับเล่นคู่กับคนนั้นเล่นคู่กับคนนี้ไปเรื่อยๆแล้วอยู่ๆมาวันหนึ่งฉลอง10 year anniversary ขึ้นมาณวันที่ทุกคนไม่เคยรู้มาก่อนเลยอะไรเงี้ยผมรู้สึกมันแปลกมากๆเลยแบบเวลาผ่านสมมติเวลาผ่านไปตอนผม40แล้วมาฉลองกันอันเนี้ยครบรอบ10 ปีแล้วแต่ทุกคนไม่มีใครเคยรู้ว่าพบกับคนนี้มาก่อนแล้วที่ผ่านมามันคืออะไรเรารู้สึกว่าเราจริงจังกับคนนี้วันหนึ่งเราอยากแต่งงานกันอยากใช้ชีวิตบ้านปลายด้วยกันก็เลยรู้สึกว่าอยากให้ตั้งแต่ต้นมันดีมากๆก็เลยรู้สึกว่างั้นเราโอเพนกับสังคมไปเลยดีกว่าตั้งแต่แรกครับเขาถามว่าเห็นอะไรในตัวเห็นอะไรในตัวอะไรเงี้ยก็คือผมแค่รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ต้องบอกว่าเหมือนอยู่ด้วยแล้วมีความสุขครับคือเหมือนทำให้เรามีความสุขมากจากเดิมในชีวิตประจำวันของเราก็รู้สึกว่าประมาณนั้นแหละแล้วก็รู้สึกว่าคุยภาษาเดียวกันเลยครับแล้วตุลล่ะคะตุลทำไมถึงแบบกล้าเปิดเพราะจริงๆตอนแรกคุณก็ดูเหมือนแบบไม่ค่อยกล้าก้าวขาเข้ามาครับคือต้องบอกว่าจริงๆตั้งแต่เด็กเนี่ยคือบ้านตุลก็เป็นบ้านก็คอนเซอร์เวทีฟอะเนาะหมายถึงว่าทั้งฝั่งคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อเสื้อสายจีนด้วยเราก็คือผมว่าค่อนข้างจะเห็นมุมมองที่เกี่ยวกับเรื่องมุมมองทางเพศของเขาอะเรื่องความรักเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับผมจากนั้นก็มีความรักมีแฟนเลยไม่เคยกล้าเปิดเลยแต่ว่าพออายุเท่านี้อย่างที่พี่มิวบอกแล้วก็พอเป็นพี่มิวขึ้นมาผมรู้สึกว่าพี่มิวเป็นคนที่มาชัวร์เป็นคนแบบเป็นผู้ใหญ่อะครับแชร์แง่คิดกันเรื่องต่างๆเนี่ยเขาก็บอกว่าแล้วอย่างนี้เราจะไปฟังคนอื่นเราจะไปคิดถึงแบบว่าคนอื่นจะมองเรายังไงเนี่ยถึงอายุเท่าไหร่แล้วเมื่อไหร่เราจะถึงจะได้แบบฟรีได้ยกอะไรสิ่งนี้ออกจากความคิดที่ติดมาตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยครับถ้าไม่เป็นตอนนี้แล้วจะเป็นเมื่อไหร่เขาก็เหมือนเป็นคน encourage ให้ตุลแบบเฮ้ยก็ทำไมอ่ะก็ลองบอกสิอะไรเงี้ยครับผมคุยกันถึงเป้าหมายแหละว่าคงอยู่ในเป็นแบบระยะยาวอะไรเงี้ยดังนั้นก็ why not ที่จะแบบเปิดไปเลยหรืออะไรเงี้ยครับผมมีเวลายื้อกันอย่างนี้นานไหมตัดสินใจเลยเวลาเขา convince เราตัดสินใจเลยหรือว่าใช้เวลาใช่ไหมใช้เวลาในการละลายความรู้สึกเหมือนกันที่จะกล้าคือคุณพ่อเนี่ยทีหลังแต่คุณแม่จริงๆคุณแม่คือรู้ตั้งแต่แรกๆที่คบกับพี่ใช่คือพอเหมือนพอเป็นนักแสดงอะครับเหมือนบางทีเราอาจจะเผลอเหมือน observe คนอื่นโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยแต่เราก็ชอบใช้สิ่งเหล่านี้แหละเหมือนภายในชีวิตจริงเวลาพูดคุยตอนที่เขาอยู่นิวยอร์กผมมีโอกาสได้เข้าไปเจอครอบครัวเขาด้วยตอนที่เขาไม่อยู่ด้วยนะครับแต่ก็เป็นแบบเป็นจังหวะที่เหมือนเราแบบอยากรู้ว่าเหมือนความสัมพันธ์ของเราในอนาคตจะเป็นยังไงครอบครัวซัพพอร์ตหรือเปล่าครอบครัวเขาซัพพอร์ตมากน้อยแค่ไหนอันนึงที่แบบตกใจมากคือเขาอะจะเล่าว่าครอบครัวเขาอย่างเมื่อกี้เนี่ยที่บอกเป็นคอนเซอร์เวทีฟแต่พอได้เจอทั้งพ่อทั้งแม่เขาจริงๆครับรู้สึกว่าก็ไม่นะใช่เขาดูพร้อมแบบซัพพอร์ตลูกมากๆดูรักลูกมากๆอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าอย่างน้อยเขาอาจจะมองไม่เห็นเหมือนที่บ้านแต่เราเห็นที่บ้านเขาในอีกรูปแบบนึงก็เลยอยากให้เขาอะเหมือนเปลี่ยนแว่นของเขาอะให้มาเห็นว่าที่บ้านจริงๆเขาพร้อมซัพพอร์ตมากเลยนะแล้วเขามีครอบครัวที่เขาแบบรักลูกมากๆแล้วก็น่ารักกับลูกมากๆอะไรเช่นอะไรบ้างคะที่คุณพ่อคุณแม่ซัพพอร์ตตุลในการให้ตัดสินใจครั้งนี้จริงๆอะสรุปอะพี่แอนที่ผ่านมาผมคิดไปเองตลอดเลยสรุปกังวลไปเองหมดจริงๆคุณแม่ก็แบบรู้อยู่แล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เรื่องจะเป็นแฟนจะรักใครอะพอสมมตินั่งกินข้าวแล้วคุณพ่อคุณแม่อยู่ด้วยเขาพร้อมจะอ้าแขนรับใครก็ได้แบบทุกอย่างเลยครับจริงๆตั้งแต่เด็กก็เรื่องตัดสินใจอะไรเงี้ยเขาจะเคารพการตัดสินใจของผมเขาเชื่อใจว่าแบบเราเลือกอะไรก็เป็นสิ่งที่เราแบบคิดมาแล้วหรืออะไรเงี้ยครับผมแล้วกลายเป็นว่าเรากลัวสิ่งที่เรากลัวมันกลายเป็นแบบกังวลไปเองหมดคิดไปเองหมดโชคดีนะโชคดีเพราะว่าเอาจริงเป็นผมก็เชื่อว่าไม่ได้เป็นทุกครอบครัวที่แบบนี้งั้นแสดงว่าที่อยู่ที่บ้านมันไม่มีอุณหภูมิอะไรที่
uncomfortable ไม่มีครับโอ้ดีจังดีจังแล้วของมิวอะค่ะของผมก็คือผมว่าผมน่าจะเคยเจอเหตุการณ์นี้มาก่อนก็เลยทำให้เหมือนพอเข้าใจว่าการที่เขามองที่บ้านเป็นยังไงเคยคิดเหมือนกันว่าที่บ้านเขาจะแบบยอมรับไม่ยอมรับอะไรยังไงไหมแต่พอช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่พอเราเริ่มทำงานวงการเขาเห็นว่าเราสามารถดูแลตัวเองได้สามารถสร้างอาชีพอะไรของเราเองได้เรื่อยๆเรียนก็เรียนให้เขาแล้วของผมก็คือชอบงานศิลปะมากครับชอบงานในวงการแต่ตอนเรียนก็คือที่บ้านให้บังคับให้แค่2 อันคือหมอกับวิศวะแล้วผมก็เรียนวิศวะให้เขาจนถึงป.เอกแต่ก็ยังดรอปไปอยู่ป.เอกยังดรอปไปอยู่แต่ว่าก็เขาก็คงรู้สึกว่าเราสามารถแบบจัดการตัวเองได้แล้วก็เขาคงไม่น่าจะแบบเหมือนอยากจะให้เราทำอะไรในสายตาเขาแล้วเขาคงรู้สึกว่าถ้าวันหนึ่งต้องบอกว่ามันคงเวลามันใกล้ถึงแล้วแหละวันหนึ่งที่เราต้องจากกับครอบครัวเราไปเขาก็คงอยากให้เรามีความสุขกับคนที่เหลือในชีวิตเราอะไรเขาก็คงอยากให้เราได้เลือกเองแล้วพอเรา2 คนตัดสินใจที่จะแต่งกันพี่ว่ามันก็ต้องมีแฟนคลับที่เขาพร้อมที่อยากจะมาเปิดใจกับคุณมากขึ้นไหมเช่นเหมือนแบบขอคำแนะนำหรือคนรอบตัวอะไรก็ได้ว่าในเมื่อคุณเป็นคนสามารถเปิดตัดริบบิ้นกับเรื่องนี้คนทั่วไปอาจจะมีความหวังมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขามาปรึกษาอะไรกันบ้างไหมคะหรือเป็นกลุ่มคนประเภทไหนที่มาคุยจริงๆผมดีใจมากที่คือหลังจากที่พี่มิวกับผมแบบเปิดตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยจริงๆวันขอแต่งงานวันนั้นมันค่อนข้างแบบคือ impact เหมือนคนเห็นข่าวนี้เยอะอะไรเงี้ยครับผมก็มีเพื่อนผมที่อยู่นิวยอร์กด้วยกันเป็นเพื่อนที่เรียนมาตั้งแต่แบบโรงเรียนประถมม.ปลายมหาลัยอะไรเงี้ยเขาก็มีปัญหาที่เขาไม่กล้าคัมเอาท์กับที่บ้านแต่เขามีแฟนนะปัจจุบันก็เขาก็เท็กซ์มาบอกว่าแบบมึงคือสาเหตุที่แบบกูได้ปลดล็อกกับครอบครัวใช่คนได้ฟังเขาบอกว่าแบบเขาตัดสินใจเทคไปบอกแม่ว่าเขาแบบมีแฟนนะอะไรเงี้ยแบบอยากให้คุณแม่แบบว่าเปิดใจอะไรเงี้ยครับแล้วมันเป็นเรื่องดีๆผมได้ข่าวเนี้ยประมาณ2-3 คนเราก็ชื่นใจเนาะจากคนรอบตัวเราใช่ครับแล้วจริงๆไปไหนก็มีแต่คำว่ายินดีด้วยแบบดีใจมากๆอะไรเงี้ยแต่กลายเป็นสิ่งที่เราคิดเรื่องแง่ลบกับผลกระทบอะไรเงี้ยมันไม่มีเลยครับแล้วของมิวมีไหมคะของผมก็จะเป็นเคสของเขาเนี่ยแหละครับคือแบบเหมือนแบบเหมือนการที่เรากล้าทำอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้หลายๆคนรอบตัวเราหรือคนที่เห็นอ่ะเขากล้าตัดสินใจอะไรบางอย่างในชีวิตเขาได้มากขึ้นคือผมแค่รู้สึกว่าเรื่องความชอบหรือเรื่องความรักมันไม่ได้มีอะไรผิดถ้ามันไม่ได้ทำร้ายใครก็เลยรู้สึกว่าอยากซัพพอร์ตมากๆสำหรับคนที่มีแบบความกังวลใจอยู่เรื่องความรักของตัวเองอะไรผมรู้สึกว่าเหมือนลองเชื่อใจตัวเองดูแล้วก็ลองพูดออกมาหรือบางทีแค่ทำเฉยๆก็ได้นะคืออย่างของพวกเราครับเราไม่ได้มีโมเมนต์การออกมาบอกที่บ้านเลยฉันเป็นแฟนกับคนนี้ฉันเป็นเพศอะไรฉันอะไรยังไงแค่พาคนที่เรารักไปกินข้าวกับเขาแล้วก็บรรยากาศในนั้นก็ดีจบแล้วอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันเป็นหน้าที่ของเขาโดยสามที่จะใช่ที่แบบสมมติถ้ามาด้วยแง่คิดต่างๆอะไรก็ตามแต่ว่าวันที่อยู่ตรงนั้นแล้วอ่ะอยู่ก็ต้องยอมรับและปรับตัวผมชอบคำคุณพ่อพี่มิวมากเลยคือคุณพ่อจริงๆก็สนิทกันนะครับทั้งฝั่งพี่มิวทั้งฝั่งตุลอะไรเงี้ยคุณพ่อพี่มิวก็บอกว่าแบบมีช่วงที่เขาตีกอล์ฟเยอะๆเขาชอบตีกอล์ฟอย่างเงี้ยใช่ไหมครับแล้วก็เพื่อนของคนในกวนกอล์ฟเขาคนหนึ่งอ่ะมาปรึกษาบอกว่าทำไงดีลูกสาวเป็นเหมือนจะเป็นทอมเลยอะไรอย่างเงี้ยทำไงดีอยากให้เขาเป็นอะไรเงี้ยแล้วแต่วันนั้นคือข่าวมันออกมาแล้วว่าผมจะแต่งงานกับพี่มิวหรืออะไรเงี้ยพ่อเขาก็บอกเพื่อนเขาเลยบอกว่าจะไปแคร์อะไรก็คือทำไมไม่แคร์คนในครอบครัวมากกว่าไปใส่ใจทำไมเขารู้สึกคนอื่นให้เขามีความสุขของเขาสิเขาอายุตั้งเท่าไหร่แล้วอะไรเงี้ยและนั่นเป็น mindset ที่แบบคือก็ต้องมองว่าคนเจนเบบี้บูมเมอร์แบบบางคนก็ไม่ได้มีความกล้าแบบนี้ที่จะบอกคนอื่นด้วยซ้ำว่าเราก็ซัพพอร์ตนะ LGBTQ ไว้อะไรเงี้ยป้าเจนเอกป้าเจนเอกเซฟป้าและเห็นบอกว่าเรา2 คนเคยไม่รู้ว่าตุลหรือว่ามิวเป็นคนเปรียบเทียบว่าความรักของทั้งคู่เหมือนวิ่งมาราธอนใครเปรียบนะน่าจะตุลมันยังไงคะแสดงว่าระหว่างทางนี้มันเจออะไรล่ะคะมาราธอนนี้มันยาวแล้วมันต้องเจออะไรเยอะแยะมากเลยนะมากครับแต่ว่าผมมาเทียบกับสปรินต์ที่มันเป็นแบบความแข่งคอนเซนเทรชันช่วงสั้นๆอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบเข้มข้นคือช่วงนั้นนะพี่แอนมันเป็นช่วงที่เราต้องลองดิสแทนซ์กันใช่ไหมครับคือตุลเรียนแล้วพี่มิวก็คืออยู่ไทย
แค่ไหนคะมันระยะความห่างกี่มัน12 ชั่วโมงครับหมายถึงว่าห่างกันกี่ปีห่างประมาณเกือบ2 ปีได้2 ปีอ๋อโอเคคือมันยากตั้งแต่เริ่มต้นคือเราเริ่มคบกันมันก็เป็น long distance relationship ไปแล้วอะไรเงี้ยความที่มัน long distance แต่ว่าเรามองเป้าระยะยาวเนี่ยถ้ามันเครียดกันทั้งคู่อะพี่มันจะไปไม่ถึงถ้ามันแบบเขาเรียกอะไรอะมันรวบรัดกันไปหมดมันแบบว่า strict แบบอยู่ต้องแบบให้เวลากับฉันเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยในขณะที่แต่ละคนก็มีภาระของตัวเองอะไรเงี้ยมันรู้สึกแบบมันก็อาจจะทำให้ทั้งสองคนแบบหมดแรงได้อะไรเงี้ยเราก็เลยคอยแบบคือคอยแชร์กันบอกว่าเราประคองกันไปดีกว่าแบบให้มันได้เจอกันอยู่ใน relationship ที่มันไม่ใช่ long distance แล้ววันนั้นมันผมเรียกว่ามันเป็นมาราธอนแหละแล้วหลังจากนั้นมันก็จะไปแบบเมนเทนระยะยาวมันไม่ต้องเข้มข้นสุดๆตลอดเวลาแต่ว่าให้อยู่แล้วสบายใจเป็นคอมฟอร์ตโซนของกันทั้งคู่ครับผมว่าเราทั้งคู่ดันเจอโจทย์ยากมาก่อนครับยังไงอะคะก็การเหมือนการที่พอ long distance นะครับคือจากกรุงเทพกับนิวยอร์กมันห่าง12 ชั่วโมงมันกลายเป็นว่าเหมือนพอเราตื่นมาเขากำลังจะนอนแล้วแล้วพอเขากำลังจะนอนเขากำลังตื่นมาผมกำลังจะนอนแล้วมันก็จะเป็นช่วงที่สมมติว่าเหมือนที่บ้านเรากำลังแบบเที่ยงคืนตี 1เขาเพิ่งพักเที่ยงตอนไปเรียนเองอะแล้วของเขาก็คือเขาตอนเที่ยงคืนตี 1ผมกำลังแบบถ่ายละครอยู่เลยมันสลับเลยสลับเวลากันเลยครับแล้วก็เรื่องความไว้ใจอีกเพราะว่ากำลังจะถามพอมันห่างมากๆพี่แอนเรื่องความไว้ใจมันค่อนข้างใจคอไม่ดีเหมือนกันนะยากมากๆแต่พอแบบมันต้องยอมรับเลยว่ามันมีช่วงที่เกิดความไม่ไว้ใจกันทั้งสองคนว่าพี่กำลังเข้าใจว่ามิวต้องไประแวงเขาเราดูเหมือนอยู่กับที่กับทางเป็นงานเป็นการกว่าจับได้ก็จริงไม่รู้แต่เนี่ยก็จริงเหมือนกันเขาจะไปโผล่ตรงไหนอยู่ยังไงนี่ยากมากเลยนะแล้วความตลกคือพี่แอนตอนที่ผมแบบเริ่มรู้จักเขาอะเขาแบบเหมือนประมาณว่าถือศีลมากฟีลแบบครบ5 ข้อมากี่ปีก็ไม่รู้พอไปอยู่นิวยอร์กปุ๊บศีลแตกเกิดอะไรขึ้นเนี่ยไปเลยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยคือผมช่วงก่อนไปเรียนนะครับผมบวชแบบช่วงนึงแล้วก็ก่อนไปเรียนมันเวลา6 ปีผมก็คือแบบถือศีล 5เพราะพระเป็นหลวงพี่ที่วัดป่าเขาขอไว้ผมก็คือแบบค่อนข้างสติ๊กว่าแบบไม่ทานแอลกอฮอล์เลยอะไรเงี้ยคือแบบไม่เอาแล้วอะไรเงี้ยแต่พอไปเรียนมันเป็นโมเมนต์ที่แบบเปิดเทอมไปแล้วเพื่อนมันก็นัดแบบไอซ์เบรกกิ้งกันนะพี่แล้วก็เป็นโต๊ะยาวๆทุกคนชนแก้วผมแบบเอาวะมันต้องกลับมาแล้วแหละต้องกลับมาใช้ชีวิตแล้วต้องเดบิวต์ใหม่อะไรเงี้ยเดบิวต์ก็เลยซึ่งอาจจะใจแตกช้าไปนิดนึงปกติก็ใจแตกตอนมหาลัยอันนี้ตอนมหาลัยไม่ค่อยได้เที่ยวแต่ก็ดีมันก็แค่2 ปีไงถ้านานกว่านั้นก็ใจคออาจจะตุ๊บตับนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยพอวันที่อีกคนนอนลงไปวางสายไปปุ๊บเราไม่รู้หรอกว่าอีกคนทำอะไรมันทำได้แค่ไว้ใจมันต้องเชื่อใจกันมากๆเลยแล้วเส้นชัยที่ตัวเองมองว่าวิ่งมาราธอนมามันเป็นแบบไหนแล้วเส้นชัยเราไปเจออะไรล่ะคะที่ตุนเทียบกับมาราธอนน่ะผมว่าค่อนข้าง make sense มากๆเลยเพราะว่าวันหนึ่งถ้าเราเลือกคนหนึ่งอยากใช้ชีวิตด้วยกันแบบจนถึงบ้านปลายชีวิตผมว่าเส้นชัยก็คือตอนที่ตรงๆก็คือตอนที่เราตายกันจากกันไปเลยเราจะผมว่าความเป็นมาราธอนเนี่ยมันคือการที่เรารักษากำลังของเราในขณะที่เราวิ่งเพื่อไปถึงเส้นชัยให้ได้ในระยะยาวมากๆผมว่ามันคือการที่เรามาโฟกัสระหว่างวันด้วยคือไม่ได้มองแค่ว่าเราบั้นปลายเราจะตายกันในรูปแบบไหนนะอะไรเงี้ยแต่ระหว่างทางเราเมนเทนกันด้วยกันยังไงเราใส่ใจอีกคนนึงมากแค่ไหนเพราะว่าจากความสัมพันธ์พอเราโตขึ้นประมาณนึงพอเราได้สังเกตกันและกันมากขึ้นเราได้ต้องบอกว่าเรายอมรับการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นเมื่อก่อนเรารู้สึกว่าทำไมเขาไม่เหมือนเดิมทำไมคนนี้ไม่เหมือนเดิมเลยเมื่อก่อนเป็นอย่างนี้ทำไมปัจจุบันไม่ใช่อย่างนั้นแล้วเราลืมมองตัวเองตัวเรายังเปลี่ยนเลยตัวเราเปลี่ยนในทุกๆวันเราไปเจอเรื่องอะไรมาเราไปเจอคนใหม่ๆเราไปเจองานใหม่ๆมา mindset เราก็ขยับไปเรื่อยๆจากสิ่งที่เราเรียนรู้มาเราเปลี่ยนแล้วทำไมเขาจะเปลี่ยนไม่ได้กลายเป็นว่าตอนนี้ผมว่าเราทั้งสองคนเห็นยอมรับการเปลี่ยนแปลงซึ่งกันและกันครับแต่การเปลี่ยนแปลงนี้เราจะสามารถเรียนรู้กันได้ยังไงบ้างในแต่ละวันจนเราตายจากโลกนี้ไปเคยวิ่งมาราธอนจริงไหมเคยไหมลงสนามนะผมเปลี่ยนที่กับมาราธอนแต่ไม่เคยเดี๋ยวพี่เที่ยวให้ฟังเดี๋ยวถามพี่แอนเลยต้องถามพี่แอนยังไม่เคยวิ่งใช่ไหมผมยังไม่เคยถึง42 โลครับแต่ผมสูงสุดคือแค่ไหนคะผมว่าประมาณ20ก็เป็นฮาล์ฟคือที่พี่ฝึกมาราธอนน่ะเขาบอกว่าหลักของการที่เราจะวิ่งในระยะยาวให้จบถึงเป้าหมายอ่ะเราต้องนับจังหวะลมหายใจตัวเองนึกออกไหมรักษาแรงเวียง
เทมโปรักษาเหมือนจังหวะให้เหมือนอย่าวิ่งเร็วและอย่าวิ่งช้าไปและอย่าใช้ energy เปลืองเกินเหตุแล้วต้องหมั่นเติมเจลเติมพลังงานเติมน้ำเติมอินทผลัมเติมของกินอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนความรักอย่างที่คุณพูดอะถูกต่อให้คุณไม่วิ่งมันก็คือเทียบเคียงกันได้นึกออกไหมคะทุกอย่างมันต้องเหมือนแบบคนคิดว่าวิ่งมาราธอนคือต้องเร็วต้องสปรินต์ไม่จำเป็นตอนท้ายคุณอาจจะเข้าเส้นชัยแบบโคตรจะแหกเลยแต่มันฟินไงอะไรอย่างเงี้ยก็คือหมายความรักมันก็เหมือนกันดูแลประคับประคองกันไปขาดกันไม่ได้เติมเต็มกันไปเรื่อยๆแล้วก็อาจจะต้องใช้ความเงียบในระหว่างทางว่าไม่ต้องพูดอะไรกันเลยไม่ต้องคุยอะไรกันก็ได้อะไรเงี้ยแต่ให้ความเงียบมันนำพาใจเราไปอะไรเงี้ยเพราะนั้นคนวิ่งมาราธอนเขาก็ต้องเวลาวิ่งไปเขาจะไม่คุยกันเขาจะไม่ใช้ความเพราะยิ่งคุยมันยิ่งเสียออกซิเจนนะคะมันอยู่กับตัวเองแล้วอยู่กับอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็ว่ามันเทียบได้อันนี้แค่เทียบให้ฟังว่าความรักมันก็คล้ายๆกันดีนะยังเทียบถูกนะที่ไม่เคยวิ่งกันแต่เขินพี่ไม่น่าถามเปิดเลยว่าเคยวิ่งเหรอเนี่ยแหมเทียบสเท่จริงผมอยากวิ่งนะผมก็ชอบวิ่งลองดูสิแล้วคุณจะได้อาจจะไม่ตื่นแค่นั้นแหละพี่มันเหรอมันเช้าไปอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ตะกี้เรื่องความเงียบพี่แอมคือแบบเป็น point ที่ดีมากเพราะเวลาเราสองคนเวลาคู่รักกันนะครับมันก็ต้องมี argument หรือแบบเรื่องที่ต้องแบบถกกันไม่เข้าใจไม่ตรงกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยวิธีการแก้ปัญหาของผมมาแล้วผมก็จะแบบหลังๆพี่มิวเขาก็จะยอมให้ผมเป็นก็คือผมจะเงียบก่อนแบบว่าถ้าเกิดอารมณ์โกรธกันอะไรเงี้ยมันมีแต่แบบเรื่องที่จะปะทะอะไรเงี้ยผมอยากให้คุยกันแบบสงบสติอารมณ์คือผมอาจจะไม่ชอบปะทะผมไม่ชอบเคลียร์ตอนนั้นเลยรอให้มันเย็นลงทั้งคู่ก่อนตัวไปก่อนใช่แต่นี่เขาก็จะเป็นสายแบบต้องเคลียร์ไม่ได้ให้จบนี่ใจร้อนกว่าเหรอเนี่ยเป็นคนใจร้อนมากครับจริงเหรอแต่ว่าหลังผมก็ต้องบอกว่ายังใจร้อนอยู่แต่แค่เราแค่มีวิธีการในการดีลกับเขาแล้วกันครับว่าเขาในโหมดนี้คือผมก็รู้สึกว่าพอเรื่องความสัมพันธ์นะครับมันการชนะหรือแพ้มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรแค่รู้สึกว่าทำยังไงให้บทเรียนเนี้ยมันทำให้ความรักเรามันดีมากขึ้นก็เลยกลายเป็นว่าก็พอสังเกตเขาแหละวิธีนี้ทำให้เขาโมโหมากกว่าเดิมวิธีนี้ทำให้เขาใจเย็นลงเราก็แค่จำสิ่งแบบเนี้ยความจริงไม่ได้เข้าใจอะไรมากขนาดนั้นนะแต่ว่าแค่รู้สึกว่าถ้าทำอย่างเงี้ยแล้วเขาอารมณ์ดีทำอย่างนี้เขาอารมณ์ดีขึ้นทำนี้ถ้าอารมณ์ไม่ดีไม่ทำแล้วกันอะไรก็พยายามเก็บไว้เป็นอุปกรณ์ของเราจริงๆมันก็เป็นเรื่องที่ดูเหมือนจะไม่ยากแต่มันก็ไม่ง่ายเนาะมันก็ต้องใช้แบบการวัดใจวัดความรู้สึกแล้วก็ประคับประคองกันไปต้องอย่าหยุดเรียนรู้ใช่ค่ะที่ถ้าพูดถึงเรื่องคุณค่าความรักพี่ว่าทั้งคู่มีให้กันอยู่แล้วเนี่ยแล้วถ้าเทียบเรื่องคุณค่าของชีวิตในด้านอื่นๆทั้งสองคนให้คุณค่ากับเรื่องอะไรอีกบ้างคะดีมากคำถามดีจริงคำถามดีมากเลยเคยรีเฟล็กตัวเองครับว่าเราต้องการอะไรคือเราทำงานหาเงินสร้างชีวิตอะไรเงี้ยสุดท้ายเราชอบอะไรต้องการอะไรผมเป็นคนที่รู้สึกว่าผมแบบมีฮอร์โมนอะไรพิเศษที่หลังตอนผมได้ไปเที่ยวได้ไปเห็นที่ใหม่ๆแล้วคือโชคดีที่ช่วงที่ผ่านมาก็เป็นช่วงที่คุณพ่อคุณแม่ครับก็คืออยากเริ่มไปเที่ยวแหละเขาอยากใช้ลดการทำงานลงแล้วก็เริ่มแบบได้ไปเห็นโลกไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เป็นเราที่ทำหน้าที่จัดทริปพาเขาไปอะไรอย่างเงี้ยครับดังนั้นก็ผมมาให้ value เรื่องการได้ไปแบบเขาเรียกอะไรไป take a break ไปเห็น culture ใหม่คนใหม่ energy ใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สมมุติว่าปีหนึ่งผมอยากทำให้ได้แบบเกิน 4-5 ครั้งก็ไปกันทุก3เดือนเลยนะไม่ต้องทำงานเนาะปัจจุบันนี่เกินปัจจุบันเกินครับโอ้น่าสงสารจริงดิจริงครับแล้วก็อยากไปที่มันแปลกบ้างแบบว่าไม่ได้อยากไปที่แบบคนไปแล้วรู้สึกว่ามันโอเคคอมฟอร์ตรู้ปลอดภัยประมาณเนี้ยเราอยากไปแอดเวนเจอร์เราชอบไปแบบทริปต่อไปที่แพลนกันก็แบบแอฟริกาหรืออะไรอย่างเงี้ยครับโหเข้มเลยนะแต่ปัจจุบันเซฟโซนญี่ปุ่นก็คือยังไปกันทีอยู่เหมือนกันเรารู้สึกว่าเราหาเงินมาเพื่อสิ่งนี้แหละเรามีความสุขที่ได้เห็นโลกครับค่ะแล้วของมิวอะค่ะพี่ว่ามิวดูเป็นคนแบบจริงจังนะแล้วก็คือน่าจะเป็นคนแบบเป็นคนวางแผนอะไรมากกว่าป่ะใช่ไหมคะมากกว่าตุลคืนนึงเขาจะมีเกมที่เขาต้องเล่น3 เกมคือไม่ว่าจะทำงานเหนื่อยแค่ไหนอะไรเงี้ยเขาจะบริหารไงก็ได้ให้เกม3 เกมเนี่ยได้รับการทำอะไรอัปเดตอะไรบางอย่างเพราะว่ามันจะได้รันต่อไปในแต่ละวันเป็นสตรีมของเขาคือถ้าย้อนมาเรื่องการวางแผนอะไรต่างๆพี่แอนคือปัจจุบันผมรู้สึกว่าอัพแวลูที่ผมให้มากๆคือเรื่องงานศิลปะงานศิลปะซึ่งต้องบอกว่ามันเป็นทุกแขนงนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแสดงเรื่องงานเพลงหรือว่างานดีไซน์อื่นๆที่อยู่ในชีวิตจริงทีนี้สิ่งที่เราจะท
ให้ value ตรงนี้มันเกิดขึ้นได้ณปัจจุบันผมรู้สึกว่าเราต้องเป็นอิสระทางการเงินสิ่งที่ทำก็คือพยายามจะวางโมเดลเรื่องธุรกิจต่างๆเนี่ยเพื่อให้มันสามารถยาวได้จนถึงเราตายจากไปทีนี้เราจะสามารถมาโฟกัสเรื่องงานศิลปะที่เราชอบมากๆได้ให้มันเลี้ยงดูเราไปให้มันเลี้ยงดูเราไปครับผมทีนี้ก็เหมือนคือด้วยความบวชมาด้วยแหละคำถามพี่แอนก็คือมันเป็นสิ่งที่แบบหลังๆมีโอกาสได้นั่งทบทวนตัวเองเรื่องชีวิตเยอะมากเลยเพราะเรื่องความหมายของชีวิตอะไรต่างๆแต่สิ่งหนึ่งที่เจอคือถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้คำตอบที่มัน exactly ว่าคืออะไรแต่ทุกครั้งที่คิดถึงชีวิตมันจะมี mindset บางอย่างที่มันค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆเปลี่ยนตัวเองไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเลยรู้สึกว่าการที่เราได้มีเวลาแบบนั่งทบทวนกับตัวเองได้มาดูว่าคุณค่าของชีวิตเรามันคืออะไรหรือจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ต้องหาก็ได้แต่สิ่งที่เป็น process ระหว่างการคิดเหล่านี้มันอาจจะทำให้เราเปลี่ยนแปลงบางอย่างในตัวเองได้ค่ะแต่ก็ดูสมดุลกันดีนะเพราะคนนี้ก็เป็นแนวแบบจากที่พูดก็คือเป็นคนที่เขาก็ระวังตัวในเรื่องการใช้ชีวิตเหมือนกันหมายถึงว่ายังต้องมีแบบให้อาชีพมันเลี้ยงดูเราไปการที่คุณจะเกิดความสุขกับการไปเที่ยวได้มันก็อาจจะต้องมีความมั่นคงระดับหนึ่งที่จะพาตัวเองไปแอดเวนเจอร์แบบนั้นได้ก็คือถ้าทำกันได้มันก็จะดีเชียวเนี่ยบอกว่าอะไรนะบอกว่าเดี๋ยวปีหนึ่งอยากไปให้ได้ 4-5 ประเทศปีที่แล้วล่อไป20จริงป่ะคุณไปมา20ประเทศเหรอผมไป20คือปีที่แล้วมันพิเศษอีกนึงครับมันมีทริปเรื่องงานอะไรเงี้ยแล้วคือตุลจะเป็นคนวางแผนทริปเวลาแล้วสมมติพี่มิวเขาจะไปตรงนี้นะแต่ว่าจริงๆมัน extend วันได้อีกนิดนึงไปไหนต่อดีอะไรเงี้ยบางครั้งเขาก็ให้เราไปด้วยคุณก็ชวนเขาเที่ยวเก่งเหมือนกันนะเขารู้อยู่แล้วถ้าตุลแผนมันจะไม่ธรรมดาอ๋อโอเคเราผมว่าทำมิชชั่นกันอยู่ครับว่าแบบก่อน40อยากไปให้100ประเทศนี่คุณไปก่อน40จะไปให้ครบ100ประเทศตอนนี้กี่ประเทศแล้วตุนได้ประมาณ70เหยียบแล้ว50-60แล้วชอบที่ไหนที่สุดชอบที่ไหนมันมีหลายแบบสมมุติว่าเราจะอยู่ประเทศไทยไม่ได้เราจะต้องไปอยู่ที่เนี้ยถ้าไปอยู่แล้วนี่ชอบแวนคูเวอร์ครับที่แคนาดาน่าอยู่เชียวอากาศดีมากครับแล้วก็เป็นเมืองที่เหมือนมีการบาลานซ์ระหว่างพาร์ทธุรกิจกับพาร์ทศิลปะได้แบบดีมากๆก็เหมาะกับคุณเลยใช่ชอบมากๆแล้วตุนล่ะคะไปอยู่ใช่ไหมครับถ้าไปอยู่เลยให้ต้องเลือกอะไรเงี้ยไปอยู่จริงๆก็เคยคุยกันว่าอยากเนี่ยถ้าเกษียณเราต้องมี second home หรือวันที่เมืองไทยมัน global warming ร้อนเกินไปแล้วเรามีตังก้อนอะไรเงี้ยเราจะย้ายไปอยู่ที่ไหนดีอะไรเงี้ยก็แวนคูเวอร์ก็เป็น good choice แล้วผมก็อีกที่หนึ่งที่ชอบก็คือออสเตรเลียเมลเบิร์นนะเมลเบิร์นก็ธรรมชาติมากนะแต่ออสเตรเลียก็จะร้อนนิดนึงจะร้อนเหมือนกันก็จะมีจังหวะหน้าร้อนอยู่เหมือนบ้านเราอาหารไทยอร่อยแต่อาหารไทยแซ่บที่พูดถึงการใช้ชีวิตมาทั้งหมดนี้ก็เหมือนแบบ2คนก็ต้องแบบผ่านมาหลายอย่างนะอยากรู้เรื่องเขาเรียกอะไรในฐานะที่เป็นคู่รักที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมายเนี่ยถ้าพูดถึงความเท่าเทียมทั้งของคนมองเรื่องความเท่าเทียมบ้านเราเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้ต้องยอมรับว่าถ้าย้อนกลับไปตอนที่เราเกิดมาแล้วกันผ่านมา30 ปีนิดๆเปลี่ยนไปเยอะมากครับพี่แอนมากขึ้นคือผมรู้สึกว่าความเท่าเทียมมันไปในทิศทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆในอนาคตผมแค่หวังว่าความเท่าเทียมเหล่านี้มันจะอยู่ในวันที่เราไม่ต้องมาพูดถึงแล้วทุกอย่างมันสามารถเกิดมันธรรมชาติไปเลยเป็นธรรมชาติทุกคนสามารถเห็นความแตกต่างของแต่ละบุคคลได้แล้วก็ยอมรับมันแล้วก็ปล่อยไปโดยที่ไม่ต้องไปจัดคนอื่นผมว่าสิ่งเหล่านี้ถ้ามันเกิดขึ้นโลกมันจะน่าอยู่มากขึ้นเรื่อยๆฟังแล้วก็ดีมากเลยนะก็เป็นคนที่แบบว่าเข้าใจอะไรมากคือโตกว่าอายุมากๆเลยแล้วส่วนของตุลล่ะครับเป็นไงบ้างครับไม่ลอกกันบ้านนะไม่ลอกกันบ้านนะพูดหมดแล้วคุณเล่นคือผมรู้สึกว่าไทยเป็นประเทศที่เห็น movement นี้นับตามความเป็นจริงอ่ะคือผมรู้สึกว่าที่มันเคยเป็นแบบผิดแปลกเรื่องความแบบชายหญิงแท้อะไรเงี้ยตั้งแต่สมัยก่อนอ่ะคือเขามีความinsecureเรื่องแบบกลัวไม่มีคนสืบตระกูลไม่มีแบบการสืบต่อแบบประชากรน้อยแล้วมีสงครามเราจะแบบไม่มีคนอะไรเงี้ยซึ่งปัจจุบันเนี่ยผมว่ามันมีปัญหาเรื่อง over population ไปแล้วก็พวก resource ต่างๆมันก็แบบถูกใช้ไปถูกเกือบหมดอะไรเนี่ยครับผมก็ดังนั้นผมรู้สึกว่าเราคงลดเรื่อง insecurity ตรงนี้ไปได้แล้วแล้วก็ปัจจุบันผมว่าเรื่อง mental health มันมีความหมายมากๆกับคนคนหนึ่งที่จะอยู่บนโลกที่ทุกอย่างก็พร้อมจะเป็น suffer ให้เราพร้อมจะเป็นความทุกข์ให้เราทุกอย่างครับเพียงแค่ว่าเรื่องนี้
คนยอมรับให้คนแต่ละคนเป็นตัวเองกันมากขึ้นอ่ะทุกคนก็จะมีความสุขทุกคนก็จะไม่ต้องมานั่งแบบว่ารู้สึกผิดกับสิ่งที่จริงๆเขาก็ไม่ได้ผิดอ่ะการที่เขาจะมี feelings ว่าแบบเราชอบใครรักใครไม่ว่าจะเป็นเพศไหนก็ตามมันเป็นความผิดเขาหรอแต่เราไปแบบคิดว่าเขาผิดอะไรเงี้ยเนี่ยคือสิ่งที่รู้สึกว่า Thailand มาถูก movement แล้วครับแล้วก็ผมไม่อยากให้มีคำว่าแบบ tolerate หลายคนก็บอกว่าเนี่ยเป็นพื้นที่ที่เราสามารถ tolerate LGBTQIA ได้ tolerate กับ accept ไม่เท่ากันมันไม่เท่ากันครับดังนั้นเราต้องการคำว่า accept จริงๆมันไม่ต่างกันเลยครับตายแล้วมานั่งเทียบตัวเองตอนอายุ30คิดอะไรไม่ได้เท่านี้เลยโตกันมากเราก็ไปไกลมากพี่ว่าเรา2 คนรอดแล้วล่ะไม่มาราธอนหรอกเขาเรียกอะไรนะดูโตแล้วก็แบบสามารถเป็นคู่ครองกันได้แบบไม่ต้องน่าห่วงแล้วไม่ใช่แบบวัยรุ่นหวือหวาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นวัยรุ่นอยู่ก็ได้วัยรุ่นก็ได้ไม่แบบเป็นความหมายคือไม่ได้ฉาบฉวยหรือไม่ได้ก็ดูแบบน่าจะแบบไปได้ดีแหละเดี๋ยวรอดูงานแต่งเนาะว่าจะดีไซน์ยังไงจะสนุกแบบไหนเชิญพี่ไหมพี่อาจจะใส่ซองสัก100-200นะด้วยกินฟรีพี่แอนมาก็ดีใจมากอยากไปเห็นขอบคุณมากที่วันนี้มาเป็นเกียรติให้รายการเป็นเกียรติมากครับทีวีนะคะขอบคุณค่ะกลับมาพบกับแอร์และแพรวทอล์กทีวีนะคะได้ทุกวันพฤหัสบดีเวลา 5:05 น.ค่ะทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 นะคะและสามารถชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube นะคะและทางช่องทางออนไลน์ของแพรวแมกาซีนค่ะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะเรายังมีคอนเทนต์ดีๆให้คุณผู้ชมได้ชมกันอีกเยอะเลยค่ะสัปดาห์หน้าแอร์และแพรวทอล์กทีวีนะคะจะเปิดพื้นที่ชีวิตของแขกรับเชิญท่านไหนรอชมนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ